เรื่องเล่าบางเรื่องถูกส่งต่อกันมานานหลายร้อยปีบางเรื่องมีบันทึกบางเรื่องมีคำบอกเล่าแต่ทั้งหมดนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมดมันอาจเป็นตำนานอาจเป็นความเข้าใจผิดหรืออาจเป็นเศษเสี้ยวของเหตุการณ์บางอย่างที่ถูกเล่าต่อจนกลายเป็นปริศนาในคลิปนี้เราจะพาไปดู4ตำนานลึกลับที่แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนผู้คนก็ยังคงตั้งคำถามว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเพียงแค่นิทานจากอดีตหรือเคยมีบางอย่างเกิดขึ้นจริงเรื่องที่1เลมูเรียหมู่ตำนานมหาทวีปที่หายไปหากในอดีตอันไกลโพ้นโลกของเราเคยมีทวีปอีกแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ก่อนจะจมหายลงสู่มหาสมุทรจนไม่เหลือร่องรอยแล้วถ้าทวีปนั้นไม่ได้เป็นเพียงเรื่องแต่งแต่ครั้งหนึ่งเคยถูกเสนอในฐานะสมมุติฐานทางวิทยาศาสตร์จริงๆล่ะนี่คือเรื่องราวของเลมูเรียหรือทวีปหมู่สองชื่อที่มักถูกกล่าวถึงควบคู่กันในฐานะดินแดนสาบสูญอันยิ่งใหญ่แม้ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์จะไม่ยอมรับการมีอยู่ของทั้งสองทวีปแต่เรื่องราวของพวกมันกลับเริ่มต้นจากคำถามทางวิทยาศาสตร์ก่อนจะค่อยๆกลายเป็นหนึ่งในตำนานที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกเรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในปีคริสตศักราช 1864 เมื่อฟิลิปส์ แคลเตอร์นักสัตววิทยาชาวอังกฤษกำลังศึกษาการกระจายพันธุ์ของสัตว์จำพวกเลเมอร์ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่พบมากบนเกาะมาดากัสการ์สิ่งที่เขาสังเกตเห็นคือเลเมอร์และซากดึกดำบรรพ์ของพวกมันกลับกระจายตัวอยู่ทั้งในมาดากัสการ์อินเดียและบางส่วนของเอเชียทั้งที่พื้นที่เหล่านี้ถูกมหาสมุทรอินเดียขั้นกลางอยู่ในยุคนั้นโลกยังไม่รู้จักทฤษฎีแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่การอธิบายว่าทำไมสัตว์ชนิดเดียวกันจึงพบในพื้นที่ที่ห่างไกลกันมากจึงเป็นเรื่องยากสแคลเตอร์จึงเสนอสมมุติฐานว่าครั้งหนึ่งอาจเคยมีแผ่นดินขนาดใหญ่เชื่อมต่อมาดากัสการ์อินเดียและพื้นที่ใกล้เคียงเข้าด้วยกันก่อนจะจมหายลงใต้มหาสมุทรอินเดียเขาตั้งชื่อดินแดนสมมุติแห่งนั้นว่าเลมูเรียตามชื่อของสัตว์เลเมอร์ในเวลานั้นเลมูเรียไม่ได้ถูกเสนอในฐานะอาณาจักรลึกลับหรือบ้านของมนุษย์โบราณแต่มันเป็นเพียงสมมุติฐานทางชีววิทยาที่ใช้ตอบคำถามเรื่องการกระจายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตเท่านั้นแต่หลังจากนั้นไม่นานเรื่องราวก็เริ่มเปลี่ยนไปช่วงปลายศตวรรษที่ 19 กลุ่มความเชื่อทางจิตวิญญาณที่เรียกว่า Theosophy ซึ่งก่อตั้งโดยเฮเลนา บลาวาสกีได้นำแนวคิดเรื่องเลมูเรียมาตีความใหม่แทนที่จะเป็นเพียงสะพานเชื่อมของสัตว์โบราณเลมูเรียกลับถูกอธิบายว่าเป็นบ้านของมนุษย์เผ่าพันธุ์ที่ 3 หรือ Third Root Race สิ่งมีชีวิตที่เชื่อว่ามีรูปร่างสูงใหญ่มีพลังจิตและครอบครององค์ความรู้ที่มนุษย์ยุคปัจจุบันสูญหายไปแล้วจากสมมุติฐานทางวิทยาศาสตร์เลมูเรียจึงค่อยๆกลายเป็นดินแดนลี้ลับที่เต็มไปด้วยอารยธรรมอันยิ่งใหญ่เทคโนโลยีเหนือยุคสมัยและความเชื่อเกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษย์ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันอีกตำนานหนึ่งก็เริ่มถือกำเนิดขึ้นนั่นคือทวีปหมู่แม้ว่าหลายคนจะคิดว่าเลมูเรียกับหมู่เป็นเรื่องเดียวกันแต่แท้จริงแล้วทั้งสองมีต้นกำเนิดแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแนวคิดเรื่องหมู่มีรากฐานมาจากการตีความจารึกของอารยธรรมมายาอย่างผิดพลาดก่อนที่เจมส์เชิร์ชวอร์ดจะนำมาต่อยอดในช่วงต้นศตวรรษที่ 20เชิร์ชวอร์ดอ้างว่าเขาได้ศึกษาจารึกโบราณที่บอกเล่าถึงทวีปขนาดมหึมาซึ่งเคยตั้งอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิกและเป็นบ้านเกิดของมนุษยชาติเมื่อราว 50,000 ถึง 60,000 ปีก่อนเขายังกล่าวอีกว่ามูเคยมีประชากรมากกว่า60 ล้านคนมีเมืองขนาดใหญ่วิหารอันโออาและอารยธรรมที่ก้าวหน้ากว่าสังคมโบราณใดๆบนโลกก่อนจะถูกทำลายจากหายนะครั้งใหญ่จนจมหายลงสู่ก้นมหาสมุทรภายในเวลาอันสั้นแม้ข้ออ้างเหล่านี้จะไม่เคยได้รับการยืนยันแต่หนังสือของเชิร์ชวอร์ดกลับได้รับความนิยมไปทั่วโลกทำให้เรื่องราวของหมู่และเลมูเรียค่อยๆถูกหลอมรวมเป็นตำนานเดียวกันในสายตาของผู้คนจำนวนมากอย่างไรก็ตามเมื่อวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าขึ้นโดยเฉพาะหลังการยอมรับทฤษฎีแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่นักธรณีวิทยาก็สามารถอธิบายปริศนาที่ฟิลิปส์ แคลเตอร์เคยสงสัยได้เมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนมหาทวีปขนาดมหึมาที่เรียกว่ากอนดวานาเคยเชื่อมแอฟริกา
มาดากัสการ์อินเดียแอนตาร์กติกาและออสเตรเลียไว้ด้วยกันก่อนจะแตกออกและเคลื่อนตัวจนกลายเป็นทวีปต่างๆอย่างที่เห็นในปัจจุบันการกระจายตัวของสัตว์จำพวกลีเมอร์จึงไม่จำเป็นต้องอาศัยทวีปลึกลับที่จมหายไปอีกต่อไปแม้กระนั้นเรื่องราวกลับไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้นในศตวรรษที่ 21 นักธรณีวิทยาได้ค้นพบเศษเปลือกทวีปโบราณหลายแห่งเช่นมอริเทียซึ่งซ่อนตัวอยู่ใต้มหาสมุทรอินเดียและซีแลนเดียทวีปขนาดมหึมาที่จมอยู่ใต้มหาสมุทรแปซิฟิกเกือบทั้งหมดการค้นพบเหล่านี้ทำให้หลายคนกลับมาตั้งคำถามอีกครั้งว่าโลกของเราอาจเคยมีทวีปที่สูญหายจริงหรือไม่แต่ความแตกต่างที่สำคัญคือมอริเทียและซีแลนเดียเป็นโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบล้านปีก่อนและจมลงก่อนที่มนุษย์จะถือกำเนิดขึ้นบนโลกนานมากไม่มีหลักฐานใดบ่งชี้ว่าเคยเป็นบ้านของอารยธรรมโบราณอย่างที่ตำนานเล่าขานจนถึงทุกวันนี้เลมูเรียและมูจึงยังคงเป็นเพียงตำนานที่ไม่มีหลักฐานยืนยันทางโบราณคดีหรือธรณีวิทยาแต่แม้ข้อเท็จจริงจะชี้ไปในทิศทางเดียวเรื่องราวของดินแดนทั้งสองก็ยังไม่เคยเลือนหายพวกมันยังคงปรากฏอยู่ในหนังสือภาพยนตร์เกมความเชื่อทางจิตวิญญาณและทฤษฎีเกี่ยวกับอารยธรรมที่สาบสูญนับไม่ถ้วนบางคนเชื่อว่าเลมูเรียเป็นเพียงสมมุติฐานที่ถูกวิทยาศาสตร์หักล้างไปแล้วบางคนมองว่ามันคือจินตนาการที่ถูกต่อเติมจนกลายเป็นตำนานแต่สำหรับอีกหลายคนเรื่องราวของดินแดนที่จมหายไปใต้มหาสมุทรยังคงเป็นเครื่องเตือนใจว่าโลกของเราอาจยังมีอดีตอีกมากที่รอการค้นพบและตราบใดที่ก้นมหาสมุทรยังไม่ถูกสำรวจทั้งหมดคำถามเกี่ยวกับอารยธรรมที่สูญหายก็คงยังถูกตั้งขึ้นต่อไปไม่มีวันสิ้นสุดเรื่องที่ 2 Lost Dutchman's Gold Mine เหมืองทองคำสาบสูญของ Dutchman หากมีคนบอกคุณว่าบนเทือกเขาอันแห้งแล้งแห่งหนึ่งในรัฐแอริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกามีเหมืองทองคำที่อุดมสมบูรณ์จนสามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นมหาเศรษฐีได้เพียงชั่วข้ามคืนคุณจะเชื่อหรือไม่ตลอดเวลากว่า100 ปีที่ผ่านมามีผู้คนนับไม่ถ้วนออกเดินทางเข้าสู่เทือกเขา Superstition หรือ Superstition Mountains พร้อมแผนที่เข็มทิศและความหวังว่าจะเป็นคนแรกที่ค้นพบเหมืองทองคำในตำนานแห่งนี้บางคนเดินกลับออกมาด้วยความผิดหวังบางคนกลับมาพร้อมเรื่องเล่าที่ไม่มีใครพิสูจน์ได้และบางคนไม่เคยได้กลับออกมาอีกเลยนี่คือเรื่องราวของ Lost Dutchman's Gold Mine หนึ่งในตำนานสมบัติสาบสูญที่โด่งดังที่สุดของสหรัฐอเมริกาและเป็นปริศนาที่ดึงดูดนักล่าสมบัติมานานกว่าศตวรรษเรื่องราวที่ผู้คนรู้จักกันในปัจจุบันมักเริ่มต้นจากชายคนหนึ่งชื่อเจคอบวอลส์ผู้อพยพชาวเยอรมันที่เข้ามาตั้งรกรากในรัฐแอริโซนาช่วงศตวรรษที่ 19 แม้ชื่อของตำนานจะมีคำว่า Dutchman แต่แท้จริงแล้ววอลส์ไม่ได้เป็นชาวดัตช์คำว่า Dutch ในที่นี้เชื่อกันว่าเพี้ยนมาจากคำว่า Deutsch ซึ่งหมายถึงชาวเยอรมันและชื่อนี้ก็กลายเป็นชื่อเรียกของเขาจนถูกนำมาใช้กับตำนานเหมืองทองคำแห่งนี้วอลส์มักนำทองคำคุณภาพสูงออกมาขายอยู่เป็นระยะทั้งที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาได้ทองคำเหล่านั้นมาจากที่ใดจนเกิดข่าวลือว่าเขาอาจค้นพบเหมืองทองคำลับที่ซ่อนตัวอยู่ภายในเทือกเขา Superstition และเลือกเก็บความลับนั้นไว้เพียงผู้เดียวอย่างไรก็ตามเรื่องราวไม่ได้จบเพียงเท่านั้นหนึ่งในเรื่องเล่าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดระบุว่าวอลส์อาจไม่ได้เป็นผู้ค้นพบเหมืองด้วยตัวเองแต่ได้รับเบาะแสเกี่ยวกับตำแหน่งของเหมืองมาจากตระกูลเปโรตาครอบครัวชาวเม็กซิกันที่เชื่อกันว่าเคยทำเหมืองทองในพื้นที่แห่งนี้ก่อนที่ดินแดนแอริโซนาจะตกเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาตำนานกล่าวว่าสมาชิกของตระกูลเปโรตาหลายคนถูกสังหารระหว่างการขนทองคำออกจากภูเขาเหลือเพียงเรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคนแม้จะไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ยืนยันเหตุการณ์ทั้งหมดแต่เรื่องราวของตระกูลเปโรตากลับกลายเป็นส่วนสำคัญของตำนานเหมืองทองคำแห่งนี้หลายสิบปีต่อมายังมีการปรากฏของแผ่นหินสลักปริศนาที่รู้จักกันในชื่อ Peralta Stones ซึ่งบางคนเชื่อว่าเป็นแผนที่นำทางไปยังเหมืองทองคำขณะที่อีกหลายคนมองว่ามันอาจเป็นของปลอมที่ถูกสร้างขึ้นภายหลังเพื่อสร้างเรื่องราวให้ยิ่งลึกลับกว่าเดิม
ก่อนเสียชีวิตในปีคริสตศักราช 1891 มีเรื่องเล่าว่าเจคอบ วอลส์ได้บอกเล่ารายละเอียดบางส่วนเกี่ยวกับเหมืองทองคำให้หญิงสาวผู้ดูแลเขาชื่อจูเลียโทมัสแต่ข้อมูลที่ได้รับกลับไม่ชัดเจนมากพอจะนำไปสู่การค้นพบเหมืองแห่งนั้นหลังจากวอลส์เสียชีวิตจูเลียพยายามรวบรวมเงินทุนและจัดคณะสำรวจเข้าไปค้นหาเหมืองทองคำตามคำบอกเล่าแต่การเดินทางทั้งหมดกลับล้มเหลวเธอไม่พบทั้งเหมืองและไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าคำพูดของวอลส์เป็นความจริงหรือไม่แต่แทนที่ตำนานจะจบลงพร้อมกับการเสียชีวิตของเขามันกลับแพร่กระจายไปทั่วอเมริกาและกลายเป็นแรงบันดาลใจให้นักล่าสมบัติอีกหลายชั่วอายุคนเรื่องราวยิ่งน่าสนใจขึ้นเมื่อมีตำนานของชนพื้นเมืองอาปาเช่เข้ามาเกี่ยวข้องชาวอาปาเช่บางกลุ่มเชื่อว่าเทือกเขาซูเปอร์สติชันเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์และมีวิญญาณผู้พิทักษ์คอยเฝ้าสมบัติที่ซ่อนอยู่ผู้ใดที่เข้าไปด้วยความโลภหรือพยายามขโมยทรัพย์สมบัติของพวกเขาอาจไม่มีวันได้กลับออกมาอีกแม้จะไม่มีหลักฐานที่ยืนยันเรื่องเล่านี้แต่ความเชื่อดังกล่าวก็ยิ่งทำให้ภูเขาแห่งนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศอันน่าสะพรึงและถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ลึกลับที่สุดของรัฐแอริโซนาสิ่งที่ทำให้ตำนานนี้แตกต่างจากเรื่องเล่าทั่วไปคือมันเคยมีเหตุการณ์จริงที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วประเทศในปีคริสตศักราช 1931 นักล่าสมบัติวัย 66 ปีชื่อแอดอล์ฟ รูธเดินทางเข้าสู่เทือกเขาซูเปอร์สปริชันพร้อมแผนที่เก่าแก่ที่เขาเชื่อว่าจะพาไปพบเหมืองทองคำสาบสูญแต่หลังจากนั้นไม่นานเขากลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลายเดือนต่อมาเจ้าหน้าที่พบกะโหลกศีรษะของเขาอยู่กลางภูเขาโดยมีร่องรอยคล้ายถูกยิงด้วยกระสุนปืน2 นัดก่อนจะพบชิ้นส่วนโครงกระดูกที่เหลือในเวลาต่อมาการเสียชีวิตของแอดอล์ฟ รูธกลายเป็นข่าวใหญ่ที่ถูกตีพิมพ์ไปทั่วสหรัฐอเมริกาและทำให้ตำนานของ Lost Dutchman's Gold Mine กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างยิ่งกว่าเดิมนับจากนั้นเป็นต้นมายังมีรายงานผู้สูญหายผู้เสียชีวิตและนักล่าสมบัติที่ประสบอุบัติเหตุภายในเทือกเขาแห่งนี้อยู่เป็นระยะบางเหตุการณ์สามารถอธิบายได้ด้วยสภาพอากาศอันร้อนระอุภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยหน้าผาสูงชันและเส้นทางอันซับซ้อนแต่อีกหลายเหตุการณ์ก็ยังคงถูกนำไปเชื่อมโยงกับคำสาปของภูเขาและเรื่องเล่าเกี่ยวกับผู้พิทักษ์เหมืองทองคำในมุมมองของนักธรณีวิทยาเทือกเขาซูเปอร์สติชันเป็นพื้นที่ที่สามารถพบแร่ทองคำได้จริงและรัฐแอริโซนาเองก็มีประวัติการทำเหมืองทองมายาวนานอย่างไรก็ตามจนถึงปัจจุบันยังไม่เคยมีหลักฐานใดที่ยืนยันการมีอยู่ของเหมืองทองคำมหาศาลตามที่ตำนานกล่าวอ้างแผนที่หลายฉบับที่อ้างว่าเป็นของแท้ถูกตั้งข้อสงสัยว่าถูกสร้างขึ้นภายหลังขณะที่คำบอกเล่าของผู้ที่อ้างว่าเคยพบเหมืองก็ไม่เคยมีใครสามารถพิสูจน์หรือเดินทางกลับไปยังสถานที่เดิมได้อีกเลยสำหรับบางคน Lost Dutchman's Gold Mine เป็นเพียงตำนานที่ถูกสร้างขึ้นจากเรื่องเล่าความบังเอิญและความหวังของผู้คนที่อยากค้นพบสมบัติมหาศาลแต่อีกหลายคนกลับเชื่อว่าเหมืองทองคำแห่งนี้ยังคงซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งภายในเทือกเขาซูเปอร์สติชันรอวันที่จะมีใครสักคนค้นพบมันอีกครั้งและตราบใดที่ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัดว่าเหมืองแห่งนี้ไม่มีอยู่จริงการเดินทางตามหาสมบัติที่สาบสูญที่สุดแห่งหนึ่งของอเมริกาก็คงยังดำเนินต่อไปไม่มีวันสิ้นสุดเรื่องที่ 3 Skinwalker มนุษย์อสูรแห่งชนเผ่านาวาโฮหากคุณเดินทางเข้าไปในดินแดนของชนเผ่านาวาโฮสิ่งหนึ่งที่คุณอาจสังเกตได้ก็คือมีบางเรื่องที่ผู้คนแทบไม่ยอมพูดถึงไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่รู้จักมันแต่เพราะพวกเขาเชื่อว่าการเอ่ยชื่อของมันออกมาอาจเป็นการเชื้อเชิญให้มันรับรู้ว่าคุณกำลังพูดถึงมันสิ่งนั้นมีชื่อในภาษานาวาโฮว่ายีนาวดลูชีหรือแปลโดยประมาณว่าผู้ที่เดินด้วย4 ขาแต่สำหรับคนภายนอกมันเป็นที่รู้จักในอีกชื่อหนึ่ง Skinwalker สิ่งมีชีวิตที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นปีศาจแต่ในความเชื่อดั้งเดิมของชาวนาวาโฮมันไม่ใช่ปีศาจและไม่ใช่สัตว์ประหลาดแต่มันคือมนุษย์ที่ยอมแลกทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังที่ไม่ควรมีผู้ใดครอบครอง
ตำนานนี้ถือกำเนิดขึ้นในวัฒนธรรมของชนเผ่านาวาโฮซึ่งอาศัยอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกาครอบคลุมพื้นที่ของรัฐแอริโซนา นิวเม็กซิโก ยูทาห์ และโคโลราโด ชาวนาวาโฮเชื่อว่าทุกสิ่งในธรรมชาติต่างมีพลังและต้องรักษาสมดุล ผู้ที่ใช้ความรู้เพื่อรักษาผู้คนจะได้รับการยกย่องเป็นหมอพิธีแต่หากผู้ใดเลือกใช้ศาสตร์เดียวกันเพื่อสร้างความเจ็บปวดทำร้ายผู้อื่นหรือแสวงหาอำนาจเพื่อตัวเองเขาจะเดินเข้าสู่หนทางที่ไม่มีวันหวนกลับตามความเชื่อของชาวนาวาโฮการจะกลายเป็นสกินวอล์กเกอร์ไม่ใช่เพียงการเรียนรู้เวทมนต์แต่ต้องประกอบพิธีกรรมที่ถือเป็นบาปร้ายแรงที่สุดหลายแหล่งข้อมูลด้านคติชนวิทยาระบุว่าผู้ที่เลือกเส้นทางนี้จะต้องสังหารสมาชิกในครอบครัวหรือผู้ที่ตนรักที่สุดเพื่อแสดงการตัดขาดจากความเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ด้วยเหตุนี้แม้แต่ชาวนาวาโฮเองก็แทบไม่พูดถึงรายละเอียดของพิธีกรรมดังกล่าวเพราะเชื่อว่าความรู้เหล่านี้ไม่ควรถูกเผยแพร่ต่อชื่อ Skinwalker มีที่มาจากความเชื่อว่าผู้ใช้ศาสตร์มืดสามารถสวมหนังของสัตว์เพื่อรับเอาลักษณะและพลังของสัตว์ชนิดนั้นไม่ว่าจะเป็นหมาป่าโคโยตีสุนัขจิ้งจอกกวางหรืออีกาอย่างไรก็ตามคำบอกเล่าของผู้ที่อ้างว่าพบเห็นกลับไม่เคยบรรยายว่าการแปลงร่างนั้นสมบูรณ์ตรงกันข้ามหลายคนกลับพูดตรงกันว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นดูเหมือนสัตว์แต่ก็ไม่ใช่สัตว์มันมีแขนขายาวผิดสัดส่วนดวงตาสะท้อนแสงสีแดงหรือสีส้มเคลื่อนไหวได้รวดเร็วผิดธรรมชาติและบางครั้งสามารถยืนสองขาได้เหมือนมนุษย์อีกความสามารถหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้ถูกเล่าขานต่อกันมาหลายชั่วอายุคนคือการเรียนเสียงมีคำบอกเล่าจำนวนมากกล่าวว่า Skinwalker สามารถเรียนเสียงเด็กเสียงผู้หญิงหรือแม้แต่เสียงของคนในครอบครัวเพื่อหลอกให้เหยื่อเดินออกจากบ้านโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนผู้เฒ่าชาวนาวาโฮหลายคนจึงสอนลูกหลานเสมอว่าหากได้ยินเสียงเรียกจากความมืดทั้งที่ไม่เห็นเจ้าของเสียงอย่าขานรับและอย่าเดินตามเสียงนั้นไปเมื่อพูดถึง Skinwalker หลายคนมักนึกถึง Skinwalker Ranch ฟาร์มลึกลับในรัฐยูทาห์แต่ความจริงแล้วพื้นที่แห่งนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ในดินแดนดั้งเดิมของชาวนาวาโฮหากแต่อยู่ในพื้นที่ของชนเผ่าอูเตตำนานท้องถิ่นเล่าว่าในอดีตชาวนาวาโฮและชาวอูเตเคยเกิดความขัดแย้งกันและมีความเชื่อว่าดินแดนแห่งนี้ถูกสาปด้วยศาสตร์ของ Skinwalker แม้เรื่องดังกล่าวจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางประวัติศาสตร์แต่ก็กลายเป็นที่มาของชื่อ Skinwalker Ranch ตั้งแต่นั้นมาหลายสิบปีที่ผ่านมาฟาร์มแห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางของรายงานเหตุการณ์ประหลาดทั้งการพบเห็นสัตว์ผิดธรรมชาติแสงประหลาดบนท้องฟ้าวัตถุบินที่ไม่สามารถอธิบายได้รวมถึงเหตุการณ์แปลกอีกจำนวนมากแม้นักวิทยาศาสตร์จะยังไม่พบหลักฐานที่ยืนยันสิ่งเหนือธรรมชาติแต่ชื่อของ Skinwalker ก็แพร่กระจายไปทั่วโลกจากเรื่องราวของฟาร์มแห่งนี้นักมนุษยวิทยามองว่า Skinwalker เป็นส่วนหนึ่งของระบบความเชื่อของชาวนาวาโฮและมีบทบาทคล้ายคำเตือนทางศีลธรรมเพื่อสอนให้ผู้คนไม่หลงไหลในอำนาจไม่ใช้ความรู้ไปทำร้ายผู้อื่นและรักษาสมดุลของธรรมชาติในขณะที่นักวิทยาศาสตร์ไม่พบหลักฐานที่ยืนยันว่ามีมนุษย์ที่สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้จริงอย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจคือแม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชาวนาวาโฮจำนวนมากก็ยังคงหลีกเลี่ยงการพูดถึง Skinwalker แม้ในยุคปัจจุบันผู้ที่เคยทำงานกับชนเผ่าหลายคนเล่าว่าเมื่อถามถึงเรื่องนี้ผู้เฒ่าหลายคนจะเปลี่ยนหัวข้อสนทนาทันทีหรือปฏิเสธที่จะตอบคำถามราวกับว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ควรถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ไม่มีหลักฐานใดที่พิสูจน์ได้ว่า Skinwalker มีอยู่จริงแต่ก็ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ว่าตำนานนี้ยังคงเป็นหนึ่งในความเชื่อที่ทรงอิทธิพลที่สุดของชนเผ่านาวาโฮบางคนมองว่ามันเป็นเพียงนิทานเพื่อสอนเรื่องศีลธรรมบางคนเชื่อว่ามันคือศาสตร์มืดที่ไม่ควรถูกกล่าวถึงและสำหรับอีกหลายคนมันคือคำอธิบายของเหตุการณ์ประหลาดที่ยังหาคำตอบไม่ได้เพราะบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดแต่อาจเป็นมนุษย์ที่เลือกก้าวข้ามเส้นแบ่งของความเป็นมนุษย์ด้วยตัวเองเรื่องที่ 4 Kelly Hopkinsville ผู้มาเยือนปริศนา
ในคืนวันที่ 21 สิงหาคม ปี 1955 ในชนบทของรัฐเคนทักกี้ สหรัฐอเมริกา ที่บ้านไร่ของหญิงม่ายชื่อเกลนนี่ แลงฟอร์ด สมาชิกของครอบครัวซัตเทนและเทเลอร์ รวมแขกที่มาเยี่ยมทั้งหมด 11 คนกำลังใช้เวลาร่วมกันอยู่ภายในบ้าน หนึ่งในนั้นคือบิลลี่ เรย์ เทเลอร์ ชายที่เดินทางมาเยี่ยมครอบครัวพร้อมกับภรรยาของเขา ในช่วงค่ำ บิลลี่ เรย์เดินออกไปที่บ่อน้ำด้านหลังบ้าน และในขณะที่เขาอยู่ข้างนอก เขาอ้างว่าเห็นแสงสว่างประหลาดบนท้องฟ้า ก่อนที่วัตถุสว่างนั้นจะเคลื่อนลงไปทางป่าด้านหลังบ้าน บิลลี่ เรย์รีบกลับเข้ามาเล่าให้ทุกคนฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อเขา จนกระทั่งประมาณ1 ชั่วโมงต่อมา สุนัขของบ้านเริ่มเห่าอย่างรุนแรงจากด้านนอก บิลลี่ เรย์และเอลเมอร์ ลักกี้ ซัตเทนจึงหยิบปืนออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น และสิ่งที่ทั้งสองคนเห็นอยู่ตรงหน้าคือ สิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์ มันสูงประมาณ1 เมตร มีศีรษะขนาดใหญ่ผิดสัดส่วน หูขนาดใหญ่ตั้งแหลม แขนยาวเกือบถึงพื้น มือมีลักษณะคล้ายกรงเล็บ และดวงตาของมันสะท้อนแสงเป็นสีเหลือง แต่สิ่งที่ทำให้มันดูแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตทั่วไปมากที่สุด คือร่างกายของมันมีลักษณะเป็นสีเงินและสะท้อนแสงคล้ายโลหะ หนึ่งในคำบอกเล่าที่ถูกบันทึกไว้ภายหลัง เปรียบเทียบลักษณะของมันราวกับทำจากโลหะสีเงิน และมันกำลังเดินเข้ามาหาพวกเขา บิลลี่ เรย์และลักกี้จึงรีบถอยกลับเข้าไปในบ้าน พร้อมกับปืน1 กระบอกเป็นปืนลูกซองขนาด 20 เกจ อีกกระบอกเป็นปืนไรเฟิล.22 เมื่อสิ่งมีชีวิตนั้นเข้ามาใกล้บ้านประมาณ 20 ฟุต ทั้งสองคนตัดสินใจยิง และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือส่วนที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ประหลาดที่สุดของอเมริกา เมื่อกระสุนพุ่งเข้าใส่สิ่งมีชีวิตนั้น พยานอ้างว่าได้ยินเสียงกระแทกดังขึ้น คล้ายกับกระสุนกำลังชนกับโลหะหรือถังเหล็ก ร่างของมันพลิกตัวถอยกลับไป แต่แทนที่จะล้มลงและตาย มันกลับลุกขึ้นมาอีกครั้ง แล้ววิ่งหายเข้าไปในความมืด ไม่มีเลือด ไม่มีบาดแผลที่มองเห็นได้ และไม่มีสัญญาณว่ากระสุนทำอันตรายมันได้ บิลลี่ เรย์และลักกี้กลับเข้าไปในบ้าน แต่ไม่นานสิ่งมีชีวิตอีกตัวก็ปรากฏขึ้นที่หน้าต่าง พวกเขายิงใส่มันอีกครั้ง และเหตุการณ์เดิมก็เกิดขึ้น มันพลิกตัวถอยออกไป แล้วหายเข้าไปในความมืด ก่อนที่จะกลับมาอีกครั้ง ครั้งหนึ่งบิลลี่ เรย์กำลังจะเดินออกจากบ้าน แต่คนที่อยู่ด้านหลังกลับเห็นบางอย่างอยู่บนหลังคา มือที่มีลักษณะเหมือนกรงเล็บของสิ่งมีชีวิตนั้นเอื้อมลงมา และแตะศีรษะของเขา คนในบ้านจึงรีบดึงบิลลี่ เรย์กลับเข้ามา หลังจากนั้นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ยังคงปรากฏตัวรอบบ้าน บางครั้งอยู่บนหลังคา บางครั้งอยู่บนต้นไม้ บางครั้งยืนอยู่ตรงหน้าต่าง และทุกครั้งที่ถูกยิง พวกมันกลับเหมือนไม่ได้รับบาดเจ็บ เหตุการณ์ดำเนินต่อเนื่องอยู่นานหลายชั่วโมง จนคนในบ้านไม่รู้แล้วว่า พวกมันกำลังพยายามจะเข้ามาในบ้าน หรือเพียงแค่กำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ ในที่สุดช่วงดึกของคืนนั้น กลุ่มคนทั้งหมดตัดสินใจออกจากบ้าน และเดินทางไปยังสถานีตำรวจที่ฮอปกินส์วิลล์ เมื่อพวกเขาไปถึง พวกเขาเล่าเรื่องสิ่งมีชีวิตประหลาดที่กำลังโจมตีบ้าน ตำรวจจึงส่งกำลังกลับไปตรวจสอบทันที มีทั้งตำรวจท้องถิ่น ตำรวจรัฐ นายอำเภอ และตำรวจทหารจากฟอร์ตแคมเบล รวมประมาณ 20 นายเข้าตรวจพื้นที่ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง กลับไม่พบสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ไม่มีศพ ไม่มีเลือด ไม่มีร่องรอยของสัตว์ประหลาด มีเพียงความเสียหายบางส่วนบริเวณหน้าต่างและมุ้งลวด รวมถึงร่องรอยการยิง เจ้าหน้าที่จึงไม่สามารถยืนยันได้ว่าสิ่งที่ครอบครัวอ้างว่าเห็นนั้นคืออะไร แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะหลังจากเจ้าหน้าที่เดินทางกลับ ครอบครัวอ้างว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นกลับมาอีกครั้งในช่วงประมาณตี 3:30 จนในที่สุดทุกคนก็เก็บของและออกจากบ้านไป และเหตุการณ์ในคืนนั้นก็กลายเป็นข่าวใหญ่ สื่อเริ่มเรียกสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ว่า Little Green Men ก่อนที่ชื่อ Hopkinsville Goblins จะกลายเป็นชื่อที่ติดอยู่กับเหตุการณ์นี้ในเวลาต่อมา แต่มีรายละเอียดหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะคำบอกเล่าดั้งเดิมจากพยานไม่ได้บอกว่าพวกมันมีผิวสีเขียว ตรงกันข้าม พวกเขากลับบรรยายถึงสิ่งที่มีลักษณะสีเงินและสะท้อนแสงคล้ายโลหะ ดังนั้นภาพของมนุษย์ต่างดาวตัวเขียวที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันอาจเป็นภาพที่ถูกทำให้ติดอยู่กับเรื่องนี้จากการเล่าซ้ำและการนำเสนอของสื่อภายหลังมากกว่าจะเป็นคำบรรยายดั้งเดิมของพยาน แต่ถ้าสิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวแล้วมันคืออะไร
หนึ่งในคำอธิบายที่น่าสนใจที่สุดถูกเสนอโดยนักวิจัยชาวฝรั่งเศสเรนอร์เลอแคลดเขาเสนอว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นอาจเป็น Great Horned Owl หรือนกเขาใหญ่เขาชีวาสนกชนิดนี้มีดวงตาขนาดใหญ่ที่สะท้อนแสงเป็นสีเหลืองหรือส้มมีขนบริเวณศีรษะที่ดูเหมือนหูตั้งแหลมมีกรงเล็บขนาดใหญ่และสามารถบินเงียบมากเมื่อมันกางปีกและบินลงมาจากหลังคาหรือต้นไม้ในความมืดรูปร่างของมันอาจดูคล้ายสิ่งมีชีวิตที่กำลังลอยอยู่โดยเฉพาะเมื่อคนที่มองเห็นกำลังตกใจและอยู่ในสภาพแสงน้อยและถ้าสิ่งที่ครอบครัวกำลังยิงจริงๆเป็นนกที่กำลังบินอยู่เสียงที่พวกเขาได้ยินเหมือนกระสุนกระแทกโลหะก็อาจไม่ได้หมายความว่ากระสุนกระทบร่างของสิ่งมีชีวิตเลยแต่อาจเป็นเสียงกระสุนที่พลาดไปกระทบสิ่งของที่เป็นโลหะบริเวณบ้านทฤษฎีนกฮูกจึงสามารถอธิบายรายละเอียดบางอย่างได้อย่างน่าสนใจแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่เพราะมันไม่ได้ตอบคำถามทั้งหมดทำไมผู้คนหลายคนจึงบรรยายสิ่งที่เห็นคล้ายกันทำไมเหตุการณ์จึงดำเนินต่อเนื่องเป็นเวลาหลายชั่วโมงและสิ่งที่พวกเขาเห็นบนหลังคาบนต้นไม้และบริเวณหน้าต่างคือสิ่งเดียวกันทั้งหมดหรือไม่มีใครรู้เพราะหลังจากคืนนั้นไม่เคยมีร่างของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นถูกพบไม่มีชิ้นส่วนของยานไม่มีหลักฐานทางชีวภาพและไม่มีวัตถุใดที่สามารถนำมาพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่ครอบครัวซัตเทิลและเทเลอร์พบเห็นนั้นมาจากนอกโลกจริงแต่ในทางกลับกันเราก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นเป็นเพียงนกฮูกสิ่งที่เรามีอยู่จึงเหลือเพียงคำบอกเล่าของคนกลุ่มหนึ่งที่ยืนยันมาตลอดว่าคืนนั้นมีบางอย่างมาที่บ้านของพวกเขาและพวกเขายิงมันหลายครั้งแต่สิ่งนั้นกลับลุกขึ้นมาแล้วกลับมาอีกครั้งจนถึงทุกวันนี้เราจึงยังไม่รู้ว่าสิ่งที่ยืนอยู่รอบบริเวณบ้านในคืนวันที่ 21 สิงหาคม 1955 คืออะไรมนุษย์ต่างดาวสัตว์ที่ถูกมองผิดไปในความมืดหรือสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่เราไม่เคยสามารถระบุได้เพราะบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่การได้เห็นบางสิ่งที่เราไม่รู้จักแต่อาจเป็นการที่เรายิงมันแล้วพบว่ามันยังคงลุกขึ้นมาได้เสมอแล้วก็จบกันไปกับ 4 ตำนานลึกลับ EP 4ทั้ง 4 เรื่องที่เราเดินทางผ่านกันในวันนี้อาจดูเหมือนเป็นเรื่องราวคนละแบบโดยสิ้นเชิงจากตำนานของเลอมูเรียหรือมูมหาทวีปที่ถูกเล่าขานว่าครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองก่อนจะหายสาบสูญไปจากโลกสู่ Lost Dutchman's Gold Mine เหมืองทองคำในตำนานที่ผู้คนยังคงตามหามาหลายชั่วอายุคนต่อด้วย Skinwalker เรื่องเล่าจากความเชื่อของชาวนาวาโฮเกี่ยวกับผู้ที่ใช้ศาสตร์ต้องห้ามจนสามารถเปลี่ยนรูปร่างเป็นสัตว์หรือเลียนแบบสิ่งอื่นได้และสุดท้าย Kelly Hopkinsville คืนที่คนกลุ่มหนึ่งอ้างว่าพบสิ่งมีชีวิตประหลาดรูปร่างคล้ายมนุษย์และต้องเผชิญหน้ากับพวกมันตลอดทั้งคืนบางเรื่องไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะยืนยันว่ามันเคยเกิดขึ้นจริงบางเรื่องมีสถานที่มีพยานและมีเรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อมาจนถึงปัจจุบันแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทวีปที่หายไปทองคำที่ยังไม่มีใครค้นพบมนุษย์ที่ก้าวข้ามข้อห้ามของตัวเองหรือผู้มาเยือนที่ไม่มีใครสามารถระบุได้ว่าคืออะไรสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือเรายังไม่มีคำตอบสุดท้ายและบางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลที่เรื่องราวเหล่านี้ยังคงถูกเล่าซ้ำเพราะตราบใดที่ยังไม่มีคำตอบจินตนาการของมนุษย์ก็ยังคงเติมเรื่องราวลงไปได้เสมอแล้วคุณล่ะใน4เรื่องนี้เรื่องไหนที่คุณคิดว่าเป็นตำนานที่ลึกลับที่สุดแล้วพบกันใหม่ใน4ตำนานลึกลับ EP ต่อไปและขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตรงนี้สวัสดี